สวัสดีครับผมแบทซินโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลง Dancing ของวงมัสคิเทียนะครับผมเพลงนี้อยู่ในคีย์ B flat ครับเดี๋ยวไปดูท่อนโซโล่กันเลยครับประมาณนี้ครับตอนแรกเล่นที่สาย2ครับสไลด์มาเรามาหยุดที่ช่อง15ครับแล้วก็ย้ำที่ช่อง15เลยแล้วก็สไลด์มา3ช่องเป็นช่อง18ครับแล้วกลับมา15ใหม่นะครับแล้วมาต่อมาเลื่อนมาที่นะครับช่องที่8นะครับแล้วก็ช่อง6ช่อง8นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สไลด์มา3ช่องมาที่ช่อง11ครับแล้วก็กลับไปช่อง8แล้วก็6 8ครับแล้วก็คล้ายๆเดิมตรงนี้ใหม่นะครับช้าๆครับต่อมาจะเป็นสายสายเดิมครับสาย2แล้วช่องที่6ช่องที่8แล้วก็สไลด์ไปช่อง15แล้วก็ย้ำที่15แล้วก็สายแล้วก็มาช่องที่13นะครับแล้วก็มาสายที่สาย1ช่องที่15แล้วก็13แล้วก็สไลด์จาก15ไป18ครับแล้วก็จบที่18นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆตั้งแต่แรกให้ดูนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับลองไปฝึกกันดูครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้